กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF จัดให้จีนเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกมาตั้งแต่ปี 2010 และคาดว่าจะเบียดแซงสหรัฐอเมริกาขึ้นแท่นอันดับ 1 ในปี 2028 ย้อนกลับไปเมื่อราว 40 ปีก่อนประชากรจีนกว่า 90% ยังมีฐานะยากจนข้นแค้นอดอยากและทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสแต่ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำและนโยบายที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องในช่วง 4 ทศวรรษที่ผ่านมาทำให้ GDP หรือรายได้ต่อหัวของประชากรทั้งประเทศเติบโตได้เกือบ 100 เท่าตัวนับเป็นการเดินทางอันน่าทึ่งที่ทุกอย่างเกิดขึ้นและเห็นผลที่เป็นรูปธรรมได้ในชั่วอายุคนคลิปนี้อับดุล ทูบขอชวนมาถอดบทเรียนย้อนรอยเส้นทางสู่มหาอำนาจของจีนไปพร้อมๆกันครับ 100 ปีแห่งความอัปยศในช่วงศตวรรษที่ 19 ประเทศจีนได้รับผลกระทบจากการล่าอาณานิคมของอังกฤษถึงแม้อังกฤษจะไม่สามารถครอบครองจีนได้อย่างสมบูรณ์เหมือนอนุทวีปอินเดียแต่จีนก็ถูกแย่งชิงดินแดนและท่าเรือสำคัญไปจนคนจีนจดจำช่วงเวลาระหว่างปี 1839 ถึง 1949 ว่าเป็นศตวรรษแห่งความอัปยศอดสูรของชาติมีเหตุการณ์สำคัญเช่นในช่วงปี 1839 บริษัทอีสต์อินเดียเริ่มส่งออกฝิ่นเข้าสู่ประเทศจีนทำให้ชาวจีนจำนวนไม่น้อยติดยาเสพติดจนสังคมจีนเสื่อมโทรมต่อมาในปี 1850 ก็เกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ในจีนเรียกว่ากบฏไท่ผิงเทียนกัวหรือไท่ผิงรีเบเลียนเป็นเหตุให้ประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมากก่อนจะเกิดสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 1 ในปี 1894 และในช่วงปี 1937 ถึง 1945 จีนก็ต้องเผชิญกับการรุกรานจากญี่ปุ่นที่ส่งกองทัพเข้ามาและถึงแม้กองทัพจีนและฝ่ายสัมพันธมิตรจะร่วมกันต่อสู้จนชนะญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ประเทศจีนก็ต้องสูญเสียประชากรไปถึง 30 ล้านคน 2. สถาปนาจีนใหม่โดยพรรคคอมมิวนิสต์ทันทีที่สงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติก็เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งที่จริงแล้วความขัดแย้งนี้ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1927 แต่ว่าต้องยุติลงชั่วคราวเมื่อญี่ปุ่นบุกรุกจีนก่อนจะกลับมารบกันอีกครั้งจนท้ายที่สุดพรรคคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายชนะและประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1949 ส่วนพรรคก๊กมินตั๋งหนีไปตั้งหลักที่ไต้หวันและฝ่ายจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีเหมาเจ๋อตงขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ 3. นโยบายก้าวกระโดดที่ฉุดรั้งประเทศของเหมาเจ๋อตงในปี 1958 เหมาเจ๋อตงได้ประกาศนโยบายก้าวกระโดด The Great Leap Forward ที่มุ่งเน้นการปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมครั้งใหญ่โดยมีนโยบาย 2 ส่วนหลักได้แก่ 1. ยึดที่ดินจากเจ้าของที่ดินมาเป็นของรัฐโดยรัฐเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์และผลผลิตแต่เพียงผู้เดียวกำหนดให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรมาร่วมกันทำงานในภาคการเกษตรและ 2. เร่งสร้างอุตสาหกรรมโดยเน้นไปที่การสร้างโรงงานผลิตเหล็กกล้าขนาดใหญ่แถมยังส่งเสริมประชาชนให้สร้างเตาหลอมเหล็กเล็กๆในบ้านของตัวเองเพื่อผลิตเหล็กกล้าในระดับท้องถิ่นอย่างไรก็ตามผลที่ออกมากลับไม่ดีอย่างคาดเพราะเตาหลอมในบ้านกลับผลิตเหล็กคุณภาพต่ำจนเสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์ในขณะที่เกษตรกรก็ไม่มีแรงจูงใจในการเพิ่มผลผลิตเพราะส่วนแบ่งกำไรและกรรมสิทธิ์ที่ดินล้วนอยู่ในมือของรัฐประกอบกับสภาพอากาศแปรปรวนส่งผลให้ผลผลิตธัญพืชลดลง 15% และในช่วงปี 1958 ถึง 1961 เกิดภัยแล้งครั้งร้ายแรงจนคนจีนกว่า 20-40 ล้านคนล้มตายถือเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่หนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติจีน 4. การปฏิวัติวัฒนธรรมเพื่ออุดมการณ์ของพรรคเหมาเจ๋อตงประกาศนโยบายปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่ในปี 1966 จนถึงปี 1976 ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเหรียญ2 ด้านในด้านหนึ่งถูกมองว่านำพาความทันสมัยมาสู่ประเทศแต่ขณะเดียวกันก็มีการทำลายวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะศิลปะและวรรณกรรมที่ไม่สอดคล้องกับแนวคิดและอุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์หลายฝ่ายมองว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมนี้เป็นการเพิ่มแต้มต่อให้ตัวเองและมุ่งกำจัดฝ่ายตรงข้ามของประธานเหมาที่เห็นต่างเช่นมีการใช้นักเรียนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่เป็นแนวร่วมเรียกว่าเรดการ์ดติดสัญลักษณ์ปลอกแขนสีแดงและมีหนังสือสีแดงเล่มเล็กของเหมาเจ๋อตงไว้ในมือตลอดเรดการ์ดมีหน้าที่ไล่ล่าศัตรูที่ไม่จงรักภักดีต่ออุดมการณ์
จนคนทั้งประเทศนั้นต่างหวาดกลัวและพากันสอดแนมกันเองว่าใครเป็นศัตรูโรงเรียนกับมหาวิทยาลัยถูกสั่งปิดเศรษฐกิจหยุดชะงักเนื่องจากขาดแคลนบุคลากรที่มีความสามารถการปฏิวัติวัฒนธรรมได้บั่นทอนประเทศอย่างรุนแรงโดยมีตัวเลขประมาณการว่ารวมๆแล้วนโยบายของประธานเหมาสังหารคนไปกว่า50ล้านคนจนกระทั่งปี 1976 วันที่ 9 กันยายนเหมาเจ๋อตงก็ถึงแก่อนิจกรรมขณะที่มีอายุได้ 82 ปี 5. เติ้งเสี่ยวผิงบิดาแห่งการปฏิรูปผู้วางรากฐานจีนยุคใหม่เติ้งเสี่ยวผิงผู้นำรุ่นถัดมาได้ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดในปี 1978 เขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายแบบสุดโต่งของประธานเหมาจึงเริ่มใช้นโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจและเปิดประเทศในด้านการเกษตรที่ดินนั้นยังคงเป็นของรัฐต่อไปแต่ให้เกษตรกรแต่ละครัวเรือนเช่าระยะยาวเพื่อที่เกษตรกรจะได้เกิดแรงจูงใจในการรู้จักรับผิดชอบและตัดสินใจเรื่องพืชผลการจัดการธุรกิจและผลกำไรเองของแต่ละครัวเรือนการเพิ่มอิสระแบบนี้ช่วยเพิ่มกำลังใจและผลผลิตให้เกษตรกรได้มากในด้านโรงงานคนงานและผู้จัดการโรงงานมีอิสระมากขึ้นทำให้คนทำงานมีความรู้สึกร่วมในการเป็นเจ้าของและรับผิดชอบผลสำเร็จหรือความล้มเหลวของโรงงานร่วมกันผลที่เกิดตามมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงปี 1978 ถึง 1984 ผลผลิตทางการเกษตรในจีนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง 7.4% ต่อปีผลผลิตข้าวเพิ่มเป็น2เท่าใน10ปีตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 1970 ถึงกลางทศวรรษที่ 1980 นอกจากนี้เติ้งเสี่ยวผิงยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาให้ประชาชนอย่างจริงจังในปี 1986 รัฐออกกฎหมายการศึกษาภาคบังคับเรียนฟรี9ปีให้กับเด็กทุกคนและจีนยังใช้เม็ดเงินกับการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอด30ปีมีการทุ่มงบประมาณด้านนี้เพิ่มขึ้นเท่าตัวจากราว 2% ของ GDP ในปี 1980 มาสู่ 4.1% ของ GDP ในปี 2010 ส่งผลให้อัตราการรู้หนังสือของจีนเพิ่มจาก 65% ในปี 1982 มาเป็นมากกว่า 95% ในปี 2012 นอกจากนี้รัฐปฏิรูปการทำธุรกิจด้วยหลักการ TVE หรือ Township and Village Enterprise ที่ส่งเสริมให้ประชาชนสร้างกิจการของตัวเองชุมชนท้องถิ่นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในธุรกิจเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่กระจายการลงทุนไปสู่เมืองเล็กๆในชนบททำให้อุตสาหกรรมสิ่งทออิเล็กทรอนิกส์ภาคการผลิตและการบริการกลายเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศและสร้างงานให้คนนับล้านในพื้นที่ชนบทตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเช่น Huawei Technologies ที่เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆในถิ่นทุรกันดารของเมืองกุ้ยโจวค่อยๆเติบโตจนก้าวเป็นผู้นำในตลาดอุปกรณ์โทรคมนาคมระดับโลกหรือโรงงานรองเท้าเล็กๆในเมืองเหวินโจวที่พัฒนาจนกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ส่งออกไปทั่วโลกต่อมาในทศวรรษที่ 1980 เติ้งเสี่ยวผิงได้สร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยมาตรการจูงใจด้านภาษีโดยใช้กระบวนการทางราชการที่เรียบง่ายและมีข้อบังคับน้อยลงเพื่อให้เม็ดเงินจากต่างชาติไหลเข้ามาในจีนทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Nike, Apple, Volkswagen เข้ามาตั้งฐานการผลิตในจีนจนมูลค่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ในจีนในช่วง 40 ปีมานี้พุ่งจากเพียงแค่ 60 ล้านเหรียญในปี 1980 ไปเป็น 3.33 แสนล้านเหรียญในปี 2021 นโยบายต่างๆของเติ้งเสี่ยวผิงนั้นใช้แนวคิดข้ามแม่น้ำด้วยการลองคลำดูก้อนหินไปทีละก้อนนั่นคือการทดลองทำทีละก้าวไปเรื่อยๆอย่างรอบคอบไม่ได้มุ่งใช้ความคิดตัวเองและความมั่นใจเหมือนเหมาเจ๋อตงแต่ใช้ข้อมูลและปรับเปลี่ยนนโยบายตามสถานการณ์ได้ภายใต้การนำของเติ้งเสี่ยวผิงประเทศจีนนั้นได้ออกมาจากความยากจนและเริ่มก้าวขึ้นเป็นประเทศมหาอำนาจด้วยการปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมส่งเสริมการศึกษาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมจนสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างทั่วถึงแม้จะยังไม่สมบูรณ์ในทุกมิติก็ตามแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็วและเหมาะสม 6. ยุคของสีจิ้นผิงและก้าวขึ้นสู่มหาอำนาจโลกนับตั้งแต่สีจิ้นผิงขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของจีนในปี 2012 เขาได้รวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลางแบบเบ็ดเสร็จและเข้มงวดยกเลิกข้อจำกัดเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งทำให้สามารถปกครองประเทศต่อเนื่องได้หลายสมัยและการตั้งกลุ่มทำงานที่มีตนเองเป็นหัวหน้าแบบรวมศูนย์เพื่อกลุ่มอำนาจการบริหารประเทศ
ในเวทีระหว่างประเทศสีจิ้นผิงนั้นได้แสดงความเป็นผู้นำที่เด่นชัดและเชิงรุกมากขึ้นในด้านภูมิรัฐศาสตร์เขาเน้นย้ำถึงอธิปไตยของจีนในทะเลจีนใต้และทะเลจีนตะวันออกพร้อมกับขยายบทบาทของจีนในเวทีโลกผ่านโครงการเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 โครงการสายแถบและเส้นทาง Belt and Road Initiative หรือ BRI ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้ากับประเทศต่างๆแนวทางการทูตแบบนักรบหมาป่าหรือ Wolf Warrior ของสีจิ้นผิงที่เน้นการตอบโต้ประเทศคู่ขัดแย้งอย่างดุดันยังทำให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้เสียงของประเทศจีนในเวทีโลกเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆหลายประเทศคู่ค้าและพันธมิตรเริ่มเกรงใจจีนอย่างเห็นได้ชัดในด้านเศรษฐกิจจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงกำลังเผชิญความท้าทายหลายด้านทั้งการชะลอตัวของการเติบโตวิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์และการหดตัวลงของเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติอย่างไรก็ตามรัฐบาลจีนยังคงมุ่งมั่นผลักดันการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจพร้อมกับพยายามลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากฝั่งตะวันตกให้น้อยลง